สวัสดีครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมา DIY ขาตั้ง Top View ยึดโต๊ะนะครับซึ่ง requirement ของผมนะครับก็คือต้องแข็งแรงสามารถยึดกล้อง mirrorless ได้นะครับไม่หล่นลงมาแล้วก็ค่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยประมาณพันกลางๆเท่านั้นครับซึ่งถือว่าถูกมากถ้าใครที่เล่นกล้องมาเนี่ยก็อาจจะคุ้นๆนะครับแล้วก็นึกถึงโปรดักต์ตัวหนึ่งของ Elgato นะครับใช่ครับ Elgato Multi Mouse ซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็อยากได้ตัวนั้นนะครับแต่ผมดูแล้วโอ้โหทั้งชุดเนี่ยกว่าจะได้ Top View เนี่ยมันแบบประมาณ 4,000 เลยผมก็เลยทำเองน่าจะได้มั้งผมก็เลยลองหาอุปกรณ์ใน Lazada ครับแล้วก็มาประกอบกันจนได้แบบที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละครับแล้วอุปกรณ์ต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยครับอุปกรณ์ตัวแรกนะครับก็คือ Magic Arm นะครับบวก Super Clamp ซึ่งตัวนี้ผมได้มาในราคา220 บาทนะครับตัวนี้มันก็จะมีลูกบิดนะครับเอาไว้ปรับได้เดี๋ยวผมจะเอาตัว Magic Arm เนี่ยติดไปที่ตัวแคลมนะครับโดยผมจะเอาตัว Hot Shoe Mouse ตรงนี้ออกนะครับแล้วก็จะเห็นสกรู1/4 นิ้วนะครับก็ขันเข้าไปที่ตัวแคลมได้เลยถัดมานะครับเป็นขายึดอเนกประสงค์ยี่ห้อ Endurer ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับรุ่น MFC 60 Heavy Duty Clamp นะครับราคา480 บาทก็ตัวนี้นะครับผมก็เห็นว่ามันอันใหญ่ดีนะครับมันน่าจะแข็งแรงแล้วก็สามารถยึดได้หลากหลายนะครับผมก็เลยซื้อมาแล้วในกล่องเขาก็ให้ประแจ L 6 เหลี่ยมมาด้วยซึ่งเดี๋ยวเราต้องใช้ตัวนี้ภายหลังนะครับถัดมาครับพระเอกของงานนี้เลยครับ Monopod ครับผมสั่งมายี่ห้อ Endurer เหมือนเดิมครับรุ่น A555 ราคา550 บาทตามสเปคนะครับเขาบอกไว้ว่ารับน้ำหนักได้10โลแล้วก็ยืดได้สูงสุดประมาณ 1.5 เมตรส่วนอุปกรณ์2ตัวสุดท้ายเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ครับแต่ผมแนะนำให้มีดีกว่านั่นก็คือตัวแรกนะครับเป็นหัวบอลนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราปรับระดับกล้องได้ง่ายขึ้นนะครับแน่นอนครับว่ายี่ห้อเดียวกับโมโนพอดแล้วก็แคลมสั่งร้านเดียวกันมันจะได้มาพร้อมกันทีเดียวนะครับก็หัวบอลตัวนี้ราคาประมาณ330 บาทครับอุปกรณ์ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวแปรงสกรู1/4 นิ้วเป็นสกรู3/8 นิ้วนะครับตัวนี้ไม่แพงครับตัวละ10 กว่าบาทแค่นั้นเองสั่งมาหลายๆตัวเลยก็ได้เผื่อหายโอเคเดี๋ยวไปเริ่มประกอบกันครับอย่างแรกนะครับก็เอาแคลมมาครับแล้วก็ใช้ประแจ6เหลี่ยมที่เขาให้มาเนี่ยขันเอาสกรู1/4 นิ้วข้างบนออกนะครับซึ่งสกรู1/4 นิ้วอันนี้จะเป็น1/4เป็น1/4นะครับเก็บไว้ให้ดีอย่าให้หายนะครับเดี๋ยวต้องใช้ภายหลังเสร็จแล้วก็ทำการยึดแคลมเข้ากับโต๊ะครับโดยด้านล่างเนี่ยมันจะมีลูกบิดอยู่แล้วก็สามารถบิดให้มันแน่นนะครับแน่นติดกับโต๊ะไปเลยได้นะครับยึดแคลมเสร็จแล้วถัดไปก็ไปดูโมโนพอดกันครับตรงหัวของโมโนพอดเนี่ยมันจะมีสายคล้องอยู่นะครับแต่ในงานนี้ผมไม่ได้ใช้มันนะครับผมก็จะเอาออกนะครับไม่ให้มันเกะกะก็สามารถเอาออกได้โดยการหมุนหัวมันออกนะครับแล้วก็สามารถดึงไอตัวสายคล้องเนี่ยออกมาได้เลยเสร็จแล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิมครับหลังจากนั้นพอได้โมโนพอดกับแคลมแบบนี้แล้วพอเดาได้ไหมครับว่าเดี๋ยวผมจะทำอะไรต่อให้เวลาเดาเล่นๆ3 วิครับใช่ครับเดี๋ยวผมจะเอาโมโนพอดกลับด้านเนี่ยเสียบเข้าไปที่แคลมแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ขันให้แน่นครับแต่อย่าแน่นเกินไปนะครับเดี๋ยวน็อตมันจะหวานได้เสร็จแล้วเราก็จะได้แท่งโมโนพอดแบบนี้แหละครับที่กลับด้านเราก็สามารถปรับความสูงได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยง่ายมากเลยครับก็เอาซูเปอร์แคมเนี่ยมาหนีบกับตัวโมโนพอดก็จะได้มุมมองท็อปวิวแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นเซตอัพที่มินิมอลแล้วก็เรียบง่ายที่สุดนะครับแต่ผมคิดว่ามันยังไปได้มากกว่านี้ครับผมก็จะทำการอัปเกรดมันต่อนะครับโดยด้านล่างของโมโนพอดตัวนี้ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นด้านบนแล้วเนี่ยมันจะมีฟีดยางอยู่นะครับซึ่งเราสามารถขันมันออกมาได้แล้วตรงนี้มันจะเป็นสกรู3/8 นิ้วนะครับผมก็จะเอาอะแดปเตอร์สกรู3/8 นิ้วเป็น1/4 นิ้วที่ซื้อมาตอนแรกใส่เข้าไปนะครับในปลายของโมโนพอดตัวนี้แล้วทีนี้เราก็สามารถเอาเมจิกอาร์มเนี่ยติดขึ้นไปบนปลายของโมโนพอดได้แล้วครับคำเตือนนะครับตรงนี้อย่าขันแน่นมากนะครับถ้าขันแน่นเนี่ยมันจะเอาไม่ออกนะครับวิธีการใช้ Magic Arm นะครับจะเห็นว่ามันมี3ข้อนะครับซึ่ง3ข้อนี้มันจะล็อกด้วยลูกบิดตัวกลางอันเดียวนะครับก็วิธีการใช้งานเนี่ยก็ให้เราตั้งมุมมองที่เราต้องการนะครับพอเสร็จแล้วเราก็จับมันไว้แล้วก็ทำการหมุนตัวล็อกให้แน่นนะครับมันก็จะค้างอยู่แบบนั้นโอเคเดี๋ยวมาทดสอบกับของเบาๆก่อนนะครับเริ่มจากขายึดโทรศัพท์นะครับตัวนี้ก็สามารถขันเข้าไปได้เลยครับสกรู1/4ตรง Magic Clamp แล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าเราหมุนตัวลูกบิดออกเนี่ยตัว Magic Clamp มันจะสามารถขยับได้ทุกข้อนะครับแล้วก็ตั้งให้ตรงแล้วเราก็ล็อกนะครับตามมุมมองที่เราต้องการ
มีข้อสังเกตนิดหน่อยนะครับว่า Magic Clamp ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยพอใช้จริงแล้วเนี่ยมันยาวประมาณแค่9 นิ้วเองนะครับซึ่งมันอาจจะยาวไม่พอสำหรับใครหลายๆคนนะครับก็ลองซื้อมา2ตัวมาต่อกันครับอาจจะทำให้ยาวขึ้นโอเคอันนี้ก็ยึดโทรศัพท์ได้ไม่มีปัญหาครับสามารถปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนได้สำหรับใครที่อยากเอาไปไลฟ์แนวตั้งอะไรนี้นะครับสบายเดี๋ยวลองไปเทสกับโหลดหนักๆดูบ้างดีกว่าอันนี้ผมก็จะลองกับกล้อง mirrorless ผมนะครับ EOS M50 กับเลนส์คิดธรรมดาเซตนี้ก็จะประมาณ500 กรัมครับก็ถือว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรผมลองตั้งกล้องเป็นแนวตั้งนะครับก็ยังใช้งานได้นะครับยังแข็งแรงอยู่หรือว่าจะเป็นแนว table view นะครับก็ใช้งานได้แข็งแรงดีครับเซตอัพนี้ผมก็แนะนำนะครับสำหรับกล้อง mirrorless ที่มีจอฟลิปได้เนี่ยโอ้โหเหมาะมากเลยแต่ถ้าเป็นกล้องที่หนักกว่านั้นแบบ DSLR เนี่ยจะรับไหวไหมครับเดี๋ยวผมก็จะลองกับ Canon EOS 700D กับเลนส์คิดนะครับซึ่งเซตอัพเนี่ยประมาณ800 กรัมครับก็ถือว่าหนักใช้ได้อยู่เหมือนกันก็ขันเข้าไปครับโอเคจากที่ผมลองเนี่ยตัว Magic R มันก็พอรับไหวอยู่ครับแต่ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับถ้าเป็น mirrorless ที่น้ำหนักประมาณ500 กรัมเนี่ยกำลังสวยครับต่อไปครับผมคิดว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เวลาที่เราจะต้องใส่กล้องไปแต่ละทีเนี่ยแล้วเราต้องมาหมุนกล้องเพื่อยึดเข้าไปนะครับผมก็เลยใช้หัวบอลตัวนี้ครับที่ซื้อมาเนี่ยขันเข้าไปก่อนอีกชั้นหนึ่งครับแล้วทีนี้เราก็จะได้เพลทเอาไว้ยึดกับหัวกล้องแล้วเราก็สามารถยึดกล้องหรือว่าปลดออกได้ง่ายๆแล้วครับอีกข้อดีของการติดหัวบอลก็คือเราสามารถปรับมุมกล้องได้ง่ายๆจากตัวหัวบอลเลยครับโดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับตัว Magic Arm แล้วอย่างเช่นถ้าจะปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยครับแต่ก็มีข้อเสียหน่อยนะครับคือหัวบอลที่ผมสั่งมาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักครับทำให้เป็นการเพิ่มโหลดไปที่ตัว Magic Arm ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหาหัวบอลรุ่นที่มีน้ำหนักเบาๆมาได้ก็จะดีครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างจากมุมกล้องท็อปวิวกันครับว่าจะถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างสมมุติรีวิวโทรศัพท์นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหน้าโอเคลองเปิดดูนะครับซูมเข้านิดนึงภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วมันสามารถยาวได้กี่เมตรนะครับก็ตามสเปคของโมโนพอดตัวนี้เลยครับก็คือ 1.5 เมตรก็เกือบถึงเพดานนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ยืดสูงขนาดนี้สักเท่าไหร่นะครับจริงๆก็แอบหวั่นๆอยู่ว่ามันจะพังไหมแต่เท่าที่ลองเขย่าดูมันก็ยังอยู่ดีครับเดี๋ยวมาลองดูมุมมองนี้กันบ้างครับว่าเป็นยังไงก็โอ้โหจะเห็นทั้งโต๊ะแบบนี้เลยครับเรียกได้ว่าใครอยากได้แบบมุมเทเลหรือว่ามุมมองกว้างๆเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานได้ครับอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นมุมมองแบบ first person view นะครับมองลงมาแบบข้างๆโดยมุมมองนี้เดี๋ยวเราจะไม่ใช้ Magic Arm นะครับก็ถอดออกก่อนแล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ 1/4 เป็น 1/4 ที่เราถอดออกจากแคมป์ตอนแรกนะครับใส่เข้าไปครับแล้วก็ตามด้วยหัวบอลง่ายๆแค่นี้ครับเราก็จะได้มุมมองแบบข้างแล้วซึ่งการยึดแบบนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาไปยึดกล้องอย่างเดียวนะครับเราสามารถเอาไปยึดขาไฟขาแฟลชอะไรนะครับได้หลากหลายเลยแล้วแต่จะประยุกต์ได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวที่ผมใช้แล้วเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับก็จะเป็นการเอาไว้ตั้งกล้องนะครับเวลาที่เราคอนเฟอเรนซ์หรือว่าสตรีมเมอร์นะครับจะเอาไปสตรีมผ่านกล้องนะครับ HDMI อะไรก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลยครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการ DIY ขาตั้ง Top View ด้วยตัวเองนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้อย่างไรได้บ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ข้างล่างเลยครับและถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ